ห้องพักครูไม่เหลือแต่ห้องกันห้องกระดุมเรียนห้องกันเงินด้านบนใกล้ยังไม่เท่านะยังแต่เขามีปัญหาเกือบออกมาไม่ได้เนี่ยตัวท่าลายท่านอะไรเต็มเลยอ่ะลายเรียนมันสูงกว่าครับตอนนี้รายงานสถานการณ์สดนะครับตอนนี้นายวิไลเทคนิคสกลนครน้ำท่วมประมาณ1 เมตรสูงเกิน1 เมตรครับตอนนี้อยู่กับอาจารย์จากน้ำฝนครับเป็นปรากฏการณ์ที่หนักกว่าเมื่อปี2930หนักมากเนี่ยช็อปด้านหน้าผมเขาเดินเข้าไปไม่ได้เลยตอนนี้รถวิ่งไม่ได้รถวิ่งไม่ได้ครับรถวิ่งไม่ได้เลยถนนนายวิไลเทคนิคโอ้น้ำไหลเชี่ยวด้วย